ด้วยกันสัปดาห์นี้นะคะพาไปเที่ยวน้ำตกตาดปักกั้งนะคะที่บ้านน้ำจวงอำเภอชาติตการจังหวัดพิษณุโลกค่ะจากจุดจอดรถนะคะเดินเท้าไปเพียง15 นาทีนะคะเส้นทางก็สะดวกสบายเพราะว่าพี่ๆที่นี่เขามีการพัฒนาปรับปรุงทางเดินให้ร่มรื่นแล้วก็สะดวกสบายค่ะอ๋อเหรอลูกมันเหมือนปาล์มใช่ไหมคะที่น้ำตกตาดปักกั้งนะคะน้ำจะพลิกสุดช่วงปลายฝนต้นหนาวนะคะถ้ามาช่วงนั้นเนี่ยน้ำจะเต็มแผงหน้าผาเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าตอนนี้ที่เรามาเนี่ยเป็นช่วงเดือนมกราซึ่งน้ำก็จะไม่ค่อยมีแล้วแต่ว่าความร่มรื่นแล้วก็ชุ่มฉ่ำนะคะมันก็ยังให้ความรู้สึกเย็นสบายอยู่นะคะคือก็เห็นที่ใหญ่เนอะเสียงน้ำตกนี่ทรงพลังมากนะคะเวลาฟังเสียงน้ำตกแล้วเหมือนกับว่าได้ชาร์จแบตเตอรี่เพื่อกลับไปทำงานได้เต็มที่ต่อไปค่ะหากสนใจจะมาน้ำตกตาดปักกั้งนะคะแนะนำให้วางแผนมาค้างคืนที่นี่ด้วยที่นี่มีโฮมสเตย์ของวิสาหกิจชุมชนหลายโซนมีล่องแพที่อ่างเก็บน้ำแต่ถ้ามาในฤดูเก็บเกี่ยวก็จะได้ทดลองเกี่ยวข้าวด้วยนะคะส่วนการเดินทางก็ไม่ยากเลยจากตัวเมืองพิษณุโลกออกไปประมาณ140 กิโลเมตรนะคะโดยเดินทางมุ่งหน้าสู่อำเภอชาติตการจากนั้นใช้เส้นทางหลวงหมายเลข1237มุ่งหน้าไปทางอุทยานแห่งชาติภูสอยดาวอีกประมาณ20 กิโลเมตรแล้วก็เลี้ยวตามป้ายบอกทางขึ้นไปบ้านน้ำคับบ้านน้ำจวงอีก21 กิโลเมตรก็ถึงหมู่บ้านค่ะ